รถหาเงินก็ต้องใส่คอกไว้ขนของได้ทีละเยอะๆและในบางครั้งของชิ้นใหญ่ติดคอกก็ถอดคอกออกสักข้างแล้วขนของพร้อมกับเก็บคอกกลับได้ด้วย